สบายดีทุกๆคน Hello everybody. Today all of you meet me again and I also brought a new lesson. It's a conversation about people in job. Please enjoy and learn it with me. Here we go. Conversation about people and job. ผู้หญิงคนนั้นแม่นไผผู้หญิงคนนั้นแม่นไผ Who is that woman ผู้หญิงคนนั้นแม่นไผ Who is that woman แม่นไผ is who ผู้หญิง woman นั่นแม่นแม่ของข้อยนั่นแม่นแม่ของข้อย That is my mother นั่นแม่นแม่ของข้อย That is my mother ของข้อย my นั่นแม่น That is พ่อของเจ้าไปไสพ่อของเจ้าไปไส Where does your father go พ่อของเจ้าไปไส Where does your father go ไปไส Go where ของเจ้า Your เล่าไปหยังเพื่อออกกำลังกายเล่าไปหยังเพื่อออกกำลังกาย He goes to walk for doing exercise เล่าไปหยังเพื่อออกกำลังกาย He goes to walk for doing exercise เล่า He she him her ย่าง walk เจ้าเฮ็ดเวียกอยู่ไสเจ้าเฮ็ดเวียกอยู่ไส Where do you work เจ้าเฮ็ดเวียกอยู่ไส Where do you work อยู่ไส is where เฮ็ดเวียก work ข้อยเฮ็ดเวียกอยู่ธนาคารข้อยเฮ็ดเวียกอยู่ธนาคาร I work in the bank ข้อยเฮ็ดเวียกอยู่ธนาคาร I work in the bank ธนาคาร bank เจ้าเฮ็ดเวียกอยู่นั้นดนปานใดแล้วเจ้าเฮ็ดเวียกอยู่นั้นดนปานใดแล้ว
How long have you been working there เจ้าคัดเวียกอยู่นั่นดนปานใดแล้ว How long have you been working there ดนปานใด How long ข้อยเฮ็ดเวียกอยู่ที่นั่นได้2 ปีแล้วข้อยเฮ็ดเวียกอยู่ที่นั่นได้2 ปีแล้ว I have been working there for 2 years ข้อยเฮ็ดเวียกอยู่ที่นั่นได้2 ปีแล้ว I have been working there for 2 years แล้ว already เจ้าจะไปเฮ็ดเวียกกับไผเจ้าจะไปเฮ็ดเวียกกับไผ Who are you going to work with เจ้าจะไปเฮ็ดเวียกกับไผ Who are you going to work with กับไผ with who ข้อยจะไปเฮ็ดเวียกกับอ้ายของข้อยข้อยจะไปเฮ็ดเวียกกับอ้ายของข้อย I'm going to work with my older brother ข้อยจะไปเฮ็ดเวียกกับอ้ายของข้อย I'm going to work with my older brother จะไป will go เจ้ามีเอื้อยบ่เจ้ามีเอื้อยบ่ Do you have older sister เจ้ามีเอื้อยบ่ Do you have older sister มี have เอื้อย older sister บ่ข้อยบ่มีเอื้อยบ่ข้อยบ่มีเอื้อย No I don't have older sister บ่ข้อยบ่มีเอื้อย No I don't have older sister บ่มี don't have ข้อยมีน้องสาวคนหนึ่งข้อยมีน้องสาวคนหนึ่ง I have one younger sister ข้อยมีน้องสาวคนหนึ่ง I have one younger sister น้องสาว younger sister ลาวแม่นนักเรียนอยู่มหาวิทยาลัยลาวแม่นนักเรียนอยู่มหาวิทยาลัย She is a student at the university ลาวแม่นนักเรียนอยู่มหาวิทยาลัย
She is a student at the university. นักเรียน student มหาวิทยาลัย university. Our lesson come to the end for today. So I would like to say thank you for you spending time to learn with me. Okay, see you all next lesson. Goodbye. ลาก่อน